สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brush and Bolter นะครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุก Subscribe Like และคอมเมนต์สนับสนุนจากทุกท่านนะครับผมไม่คิดว่าช่องที่มีอยู่คลิปเดียวจะมีคนกดซับได้เร็วขนาดนี้มันเป็นแรงสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆครับต้องขอโทษทุกๆคนที่กำลังรอคลิปถัดไปของผมที่ออกมาค่อนข้างช้ากว่าที่ผมตั้งใจไว้นะครับเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยตัวผมเองก็ประสบกับภาวะซึมเศร้านะครับทำให้สมาธิในการเตรียมคอนเทนต์ใหม่ค่อนข้างช้ามากๆแต่ในที่สุดผมก็สามารถดันคลิปนี้ออกมาจนจบได้ครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนมากๆนะครับทุกคอมเมนต์มันช่วยผลักตัวผมขึ้นมาจากที่นอนและมาทำสิ่งที่ผมรักต่อได้หลังจากนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับผมขอนำทุกท่านเข้าสู่ตอนใหม่ของซีรีส์สำรวจเรื่องราวของจักรวาล Warhammer 40K ครับ 40K นั้นเป็นจักรวาลที่กว้างใหญ่และน่าหลงใหลซึ่งมีเรื่องราวที่เยอะและซับซ้อนมากๆจนคุณนั้นสามารถใช้เวลาหลายสัปดาห์เพื่อพูดคุยเรื่องราวต่างๆกับเพื่อนๆของคุณดังนั้นหนึ่งในตัวเลือกที่ยากที่สุดสำหรับผมคือจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีตอนนี้จักรวาล 40K นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่แตกแขนงออกไปอย่างมหาศาลแต่เส้นสายของเรื่องราวต่างๆก็ยังคงมีความเชื่อมโยงเข้าหากันได้อย่างน่าตื่นเต้นเสมอครับเส้นเรื่องของความยุติธรรมความเกลียดชังความโหดร้ายเรื่องราวที่มากมายขนาดนี้มันเหมือนกับการที่เราพยายามอธิบายประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทั้งหมดให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวฟังเลยครับมากกว่านั้นในช่วงศตวรรษที่41ทางเกมเวิร์กช็อปเองก็เคยกล่าวไว้ว่าข้อมูลทั้งหลายที่เราได้รับรู้ในปัจจุบันนั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่กระจัดกระจายบิดเบี้ยวและมักจะไม่เป็นความจริงด้วยเหตุนี้เรื่องราวในศตวรรษที่41อาจเป็นคำบอกเล่ามากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆครับการอธิบายเช่นนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะช่วยให้ทางเกมเวิร์กช็อปนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงและแต่งเติมจักรวาลได้โดยไม่ทำให้ผู้เล่นที่อยู่มาอย่างยาวนานไม่พอใจมาถึงจุดนี้แล้วเราจะเริ่มต้นการเดินทางสู่ความมืดมนอันน่าสยดสยองของศตวรรษที่41ได้จากจุดไหนดีครับแน่นอนที่สุดเราจะเดินทางกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดณเวลานี้เราจะละทิ้งอาณาจักรของมนุษยชาติไว้เบื้องหลังและเดินทางย้อนเวลาไปเมื่อ60ล้านปีก่อนสู่ยุคแรกสุดของเผ่าพันธุ์ที่สงบสุขมีเทคโนโลยีอันก้าวหน้าขั้นสูงสุดและเป็นผู้เขียนโชคชะตาให้เหล่าสรรพชีวิตในจักรวาลแห่งนี้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีชื่อเรียกว่า DO1 จากข้อมูลบันทึกประวัติศาสตร์ที่ยังหลงเหลือไว้อยู่เหล่า DO1 นั้นคือสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกในจักรวาลชีวิตของพวกเขามุ่งเน้นไปที่การได้มาซึ่งความรู้สรรสร้างจักรวาลด้วยการพัฒนาสิ่งมีชีวิตและการริเริ่มสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆเหล่านี้รวมถึงสายพันธุ์หนึ่งที่ดูคล้ายลิงและไม่ค่อยฉลาดหนึ่งสายพันธุ์บนดาวเคราะห์สีฟ้าดวงเล็กในทางช้างเผือกถึงแม้ว่าในเวลานี้เราจะมีความรู้เกี่ยวกับพวกเขาน้อยมากๆแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเบาะแสเลยเราจะมุ่งไปสู่จุดเริ่มต้นณสถานที่ที่เหล่า DO1 ได้ปักหลักเพื่อสรรสร้างสิ่งต่างๆ DO1 นั้นมีพลังจิตที่ยิ่งใหญ่และสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขนาดมหึมาและงดงามได้อย่างง่ายดายราวกับพวกเขานั้นไม่ต่างอะไรเลยกับสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าเทพเจ้าและด้วยความรู้ถ่องแท้เกี่ยวกับจักรวาลนี้เองทำให้พวกเขาสามารถก้าวข้ามไปยังมิติอื่นผ่านเทคโนโลยีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นตัวแทนของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาสิ่งนี้มีชื่อเรียกว่า Webway การทำงานของมันนั้นก็เหมือนชื่อของมันเลยมันคือโครงข่ายของเส้นทางที่ช่วยให้เหล่า DO1 สามารถเดินทางผ่านทะเลพลังงานมิติอันกว้างใหญ่ที่เรียกว่ามิติวอร์ปมิติวอร์ปนั้นเป็นเหมือนกระจกสะท้อนจากอีกฝั่งหนึ่งของจักรวาลในมิติวอร์ปเป็นแหล่งรวมพลังงานที่อันตรายและปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าในยุคแรกๆนั้นภายในมิติวอร์ปจะค่อนข้างสงบและไม่ค่อยปั่นป่วนมากแต่ถ้าเทียบกับในช่วงศตวรรษที่41ภายในมิติวอร์ปเต็มไปด้วยพลังงานความมืดทั้งน่ากลัวและวุ่นวายเป็นอย่างมากดังนั้นการเดินทางผ่านมันในเวลานี้ยังคงต้องมีการสร้างเส้นทางที่ได้รับการปกป้องจากพลังจิตที่กล้าแกร่งในการเดินทาง
เว็บเวย์นั้นช่วยให้เหล่าดิโอวันสามารถเดินทางข้ามจักรวาลในระยะทางที่อาจใช้เวลานับพันปีเหลือเพียงชั่วใจเดียวโดยความเร็วอันเหลือเชื่อนี้ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงพื้นที่อันไกลโพ้นของจักรวาลได้อย่างง่ายดายดิโอวันนั้นเชื่อว่าทุกชีวิตมีคุณค่าและมีประโยชน์พวกเขาได้ใช้ความสามารถอันแสนวิเศษเพื่อก่อให้เกิดเผ่าพันธุ์ที่สำคัญมากมายซึ่งก่อตัวเป็นโลกนับอีกหลายพันใบการเดินทางของเหล่าดิโอวันนั้นได้ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาและสรรสร้างสิ่งต่างๆในจักรวาลพวกเขาได้ค้นพบกับสายพันธุ์ที่มีวิวัฒนาการล้ำหน้าอื่นๆอีกมากมายแต่ก็ยังไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนที่มีความก้าวล้ำเทียบเท่าพวกเขาได้เลยณห่วงเวลาหนึ่งที่ได้มีการกล่าวถึงไว้เป็นช่วงเวลานับพันปีก่อนรุ่งอรุณของมนุษยชาติเหล่าดิโอวันนั้นได้เดินทางไปเจออีกหนึ่งเผ่าพันธุ์นั่นก็คือเนครอนเทียดาวเคราะห์ต้นกำเนิดของชาวเนครอนเทียนั้นแห้งแล้งจากการถูกรังสีทำลายซึ่งแผ่มาจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ๆความรุนแรงของรังสีนี้ทำให้ดาวบ้านเกิดของพวกเขาเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอย่างเลวร้ายความหนาแน่นของรังสีจากดาวฤกษ์ที่เป็นอันตรายได้แผ่ขยายปกคลุมดวงดาวตลอดสิ่งนี้นั้นได้ส่งผลให้ร่างกายของชาวเนครอนเทียเต็มไปด้วยอาการเจ็บป่วยจากรังสีและที่น่าเศร้ามากกว่านั้นมันทำให้อายุขัยของพวกเขานั้นสั้นมากๆกล่าวคือทุกชีวิตบนดาวดวงนี้ต้องพร้อมโอบรับกับความตายได้ทุกขณะจิตเมืองของพวกเขานั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อรอวันสิ้นโลกเป็นเพียงสุสานขนาดใหญ่ที่มีบ้านชั่วคราวไม่กี่หลังสำหรับดำรงชีวิตความพยายามอย่างมากที่จะลดอัตราการเสียชีวิตด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์แต่หลายศตวรรษผ่านไปพวกเขากลับพบว่าร่างกายของพวกเขานั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้บนโลกบ้านเกิดของพวกเขาสิ่งที่พวกเขานั้นได้ทุ่มเทพยายามมาอย่างยาวนานนั้นไร้ผลเมื่อความหวังที่จะใช้วิทยาศาสตร์นั้นไม่ประสบผลชาวเนครอนเทียต้องหาหนทางอื่นแทนที่จะนั่งรอความตายอย่างสิ้นหวังพวกเขาจะต้องไปหาดวงดาวดวงอื่นเพื่ออยู่อาศัยหลีกหนีชะตากรรมวงจรต้องสาปแห่งความตายอันเจ็บปวดและไม่มีที่สิ้นสุดและการเดินทางครั้งนี้นั่นเองทำให้พวกเขาจะต้องพบเจอกับเหล่าดิโอวันความแตกต่างของคุณภาพชีวิตที่น่าอิจฉาดิโอวันนั้นสามารถเดินทางไปที่ใดก็ได้ในอวกาศเพียงไม่กี่อึดใจราวกับมีลิฟต์โดยสารส่วนตัวพร้อมอายุยืนยาวที่เกือบจะเป็นอมตะก้มหน้าลงมามองที่ชาวเนครอนเทียพวกเขามีเพียงยานรบที่เคลื่อนที่ได้อย่างช้าๆและไม่สามารถเข้าสู่การวาร์ปได้เหล่าลูกเรือต้องเข้าสู่เครื่องจำศีลเพื่อยืดอายุอันสั้นน้อยนิดเพื่อให้สามารถเอาชีวิตรอดท่ามกลางดวงดาวได้พวกเขานั้นหุ้มยานของพวกเขาด้วย living metal หรือโลหะที่มีชีวิตซึ่งเป็นโลหะที่เติบโตและสามารถซ่อมแซมตัวเองได้และนั่นก็เพื่อให้มันทนทานต่อความยากลำบากของการบินในอวกาศที่โหดร้ายได้อย่างไรก็ตามการเดินทางเพื่อหาอาณานิคมใหม่ของชาวเนครอนเทียก็ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าและเจ็บปวดเช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างในประวัติศาสตร์ของพวกเขาแต่เมื่อชาวเนครอนเทียได้พบกับเหล่าดิโอวันและได้เห็นชีวิตที่ใกล้เคียงความเป็นอมตะมากที่สุดสิ่งเหล่านี้ได้เข้ามาจุดประกายความหวังในใจของชาวเนครอนเทียในที่สุดพวกเขาก็มองเห็นโอกาสที่จะได้รับการช่วยให้รอดจากความเจ็บปวดโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่และพวกเขาก็ร้องขอต่อเหล่าดิโอวันเพื่อขอล่วงรู้ถึงความลับแห่งชีวิตนิรันดร์และคำตอบนั้นก็ไม่ต้องเดาเนครอนเทียถูกปฏิเสธในการเข้าถึงความรู้นี้ต้องบอกว่าการปฏิเสธครั้งนี้ของเหล่าดิโอวันได้ทำให้จักรวาลต้องพบกับชะตากรรมของสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดและสร้างเหตุการณ์ต่างๆมากมายขึ้นตามมาเนครอนเทียนั้นลุกโชนด้วยความแค้นและความเกลียดชังต่อเหล่าดิโอวันเป็นอย่างมากถึงการไม่เต็มใจที่จะช่วยพวกเขาจากความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากกว่านั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ทำให้จักรวรรดิเนครอนเทียเกิดสงครามกลางเมืองอันโหดร้ายที่เรียกว่า War of Secession หรือจะเรียกเป็นภาษาไทยก็คือ
สงครามเพื่อแยกตัวออกจากจักรวรรดิซึ่งราชวงศ์ต่างๆของเนครอนเทียนั้นกำลังต่อสู้กันเองอย่างดุเดือดการเผชิญหน้ากับดิโอวันนั้นทำให้ไทรแอชซึ่งเป็นสภาปกครองเหนือเนครอนเทียทั้งหมดเชื่อว่าศัตรูภายนอกนั้นจะสามารถสร้างความสามัคคีและรวมสายพันธุ์ของพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวบวกกับความขมขื่นต่อพวกเขาที่มีต่อดิโอวันจะสามารถรวมชนชาติเนครอนเทียไปสู่สงครามได้และทุกอย่างนั้นก็ได้ผลความคาดหวังที่จะได้รับทรัพย์สมบัติมหาศาลและความลับของการเป็นอมตะทำให้ราชวงศ์เนครอนเทียรวมตัวกันเพื่อเริ่มประกาศการทำสงครามต่อต้านดิโอวันอย่างไรก็ตามความหวังของพวกเขามักจะอยู่ได้ไม่นานเนื่องจากเนครอนเทียนั้นไม่สามารถเทียบเคียงหรือเอาชนะดิโอวันได้เลยซึ่งวิทยาการเว็บเวย์นั้นเหมือนกับการที่เราเอากองทัพจากหนังเรื่อง Star Wars มาสู้กับ Planet of the Apes ความต่างชั้นนี้ทำให้พวกเขาสามารถเสริมกำลังยึดครองและชนะการต่อสู้กับเนครอนเทียได้เสมอในที่สุดเมื่อความพ่ายแพ้นั้นเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เนครอนเทียก็ถูกบังคับให้ล่าถอยไปยังดาวบ้านเกิดของตนอย่างผู้ปราชัยในสงครามการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ได้สร้างบาดแผลขมขื่นและเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อดิโอวันมากกว่าที่เคยเป็นมาและเพียงไม่นานเหล่าผู้ที่เป็นดั่งเทพเจ้าก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจดจำมดปลวกที่ตนได้เคยเดินเหยียบไปเหล่าดิโอวันนั้นก็ได้ลืมเรื่องราวของชาวเนครอนเทียไปซะสนิทใจแม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อสงครามแต่ชาวเนครอนเทียนั้นไม่มีความตั้งใจที่จะทำตัวสงบเสงี่ยมและตายอย่างเงียบๆบนดาวอันโหดร้ายนี้แต่ในทางกลับกันพวกเขากลับเพิ่มความพยายามเป็น2 เท่าเพื่อค้นหาอาวุธใหม่มาทำลายดิโอวันและช่วงชิงสิ่งที่เขาแสวงหาอย่างหลงไหลนั่นก็คือความลับของการเป็นอมตะในระหว่างการวิจัยอาวุธใหม่ๆพวกเขาได้ตระหนักรู้ถึงสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่อาศัยอยู่ในรังสีทำลายล้างจากดวงอาทิตย์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้รับการตั้งชื่อว่าคาทานซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงดาวในภาษาของชาวเนครอนเทียคาทานในยุคแรกๆนั้นไม่ได้มีลักษณะใดเป็นพิเศษเป็นเหมือนปรสิตพลังงานที่คอยดูดซับรังสีจากพระอาทิตย์เพื่อการคงอยู่ของตัวเองสำหรับชาวเนครอนเทียนั้นคาทานมีพลังที่ดูไร้เทียมทานไม่ต่างอะไรเลยกับพลังของพระเจ้าสิ่งนี้คืออาวุธที่สมบูรณ์แบบสำหรับใช้ในการต่อสู้กับเหล่าดิโอวันเพียงแค่พวกเขาสามารถควบคุมพลังนั้นได้และแน่นอนพวกเขาสามารถทำได้ผ่านการใช้ living metal ของพวกเขาพวกเนครอนเทียสร้างร่างกายเปลือกและชิ้นส่วนเกราะต่างๆเพื่อให้คาทานสามารถอาศัยอยู่ด้านในได้แม้ว่าเรานั้นจะยังไม่ทราบในตอนแรกว่าพวกเขานั้นติดต่อกับคาทานได้อย่างไรแต่ด้วยวิธีการบางอย่างพวกเขาได้ช่วยให้คาทานมีรูปร่างทางกายภาพโดยสมบูรณ์ผ่านการใช้โลหะชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นบัดนี้คาทานเป็นที่รู้จักกันในนาม Deceiver คาทานนั้นได้พูดคุยกับซาเร็ก The Silent King และเล่าให้เขาฟังว่าครั้งหนึ่งดิโอวันและคาทานนั้นได้เคยทำสงครามกันมาแล้วแต่เป็นฝ่ายคาทานที่พ่ายแพ้และกระจัดกระจายไปการที่มีศัตรูร่วมกันแบบนี้ทำให้ชาวเนครอนเทียและคาทานรวมมือเป็นพันธมิตรกันอย่างใกล้ชิดมากกว่านั้นชาวเนครอนเทียก็เริ่มบูชาพวกเขาในฐานะเทพเจ้าตัวคาทานเองณช่วงเวลาหนึ่งไม่มีความคิดและเป้าหมายเป็นของตัวเองการเป็นอยู่เกี่ยวกับโลกรอบๆตัวพวกเขาไร้ความหมายแต่บัดนี้มันมีเป้าหมายที่ปรากฏชัดและแยบยลมากขึ้นมากกว่านั้นคาทานไม่ใช่แสงแห่งความหวังที่เป็นทางรอดของชาวเนครอนเทียอย่างแท้จริงและแล้วในที่สุดคาทานนั้นก็ได้เสนอข้อเสนออันชั่วร้ายให้กับซาเร็กสำหรับวิธีไปสู่ความเป็นอมตะอันเป็นความฝันสูงสุดของชาวเนครอนเทียความเป็นอมตะนั้นเป็นสิ่งที่หอมหวานสำหรับสิ่งมีชีวิตอายุสั้น
ที่ไม่รู้ว่าจะตายวันไหนเนครอนเทียนั้นก็เชื่อฟังคทานแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่นี่ไม่ใช่ความเป็นอมตะแบบดิโอวันแต่เป็นการถ่ายโอนทางชีวภาพเพื่อหลอมรวมกับ Living Metal เพื่อให้เนครอนเทียทุกคนได้สิ่งที่พวกเขาปรารถนามากที่สุดนั่นก็คือการมีชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุดด้วยความสิ้นหวังในชัยชนะความรุ่งโรจน์และความเป็นอมตะเนครอนเทียซาเร็กจึงตอบตกลงที่จะย้ายชาวเนครอนเทียคนอื่นๆทั้งหมดไปไว้ในร่างโลหะชีวภาพกายเนื้อของพวกเขาจะสูญสลายในระหว่างกระบวนการแต่จิตใจและแก่นแท้ของพวกเขานั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปอย่างไรก็ตามเรื่องจริงมันไม่ได้สวยหรูดังเช่นคำพูดที่ว่าทุกทางออกนั้นมีปัญหาและนี่เองเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับชาวเนครอนเทียจิตใจของพวกเขานั้นค่อยๆเลือนหายและคลายเป็นร่างโดรนไร้วิญญาณไร้สติทำได้เพียงเชื่อฟังคำสั่งเหมือนหุ่นยนต์ไร้สมองมีเพียงซาเร็กและเหล่าผู้นำไม่กี่คนที่ยังคงรักษาจิตสำนึกและตัวตนในอดีตของพวกเขาเอาไว้ได้และในเวลานี้เองที่ซาเร็กตระหนักได้ว่าเขาได้ตัดสินใจผิดพลาดร้ายแรงและเลวร้ายและเหตุการณ์นี้ทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาต้องพินาศสิ้นคทานนั้นได้เปลี่ยนชาวเนครอนเทียให้กลายเป็นทาสปกครองพวกเขาด้วยความโหดร้ายไร้เยื่อใยอย่างที่สุดเชื่ออารยธรรมเนครอนเทียถูกดับสูญจากจักรวาลไปตลอดกาลและเวลาของเนครอนนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วและนี่คือลางร้ายหายนะครั้งใหม่ของจักรวาลที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆบัดนี้เราหันกล้องกลับมาหาเหล่าดิโอวันกันณช่วงเวลานี้ดิโอวันไม่ได้ตระหนักรู้ถึงการล่มสลายของเนครอนเทียหรือแม้แต่การฟื้นคืนชีพของศัตรูโบราณของพวกเขาอย่างคทานการละเลยและไม่ใส่ใจต่อสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่าตนนั้นคือความโง่เขลาและสิ่งนี้จะก่อให้เกิดหายนะต่อการดำรงอยู่ของพวกเขาเพราะการกระทำแบบนี้ทำให้เหล่าดิโอวันนั้นไม่มีเวลาเตรียมตัวรับมือกับสงครามทำลายล้างครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของจักรวาลสงครามนี้ได้ถูกบันทึกและเป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์โบราณแห่งศตวรรษที่ 41 ในชื่อ War in Heaven และมันก็เป็นชื่อสงครามที่ไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่น้อยมันเป็นสงครามระหว่างเทพเจ้าอย่างแท้จริงและรุนแรงในระดับที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตปกติไม่อาจจะจินตนาการได้หากเปรียบเทียบกับสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ในยุคปัจจุบันของ Warhammer 40K นั้นไม่ต่างอะไรเลยกับเด็กปาไม้จิ้มฟันใส่กันการทำสงครามกับดิโอวันในครั้งนี้แตกต่างไปจากครั้งแรกเป็นอย่างมากพวกเนครอนนั้นไม่เพียงแต่มีอาวุธที่ล้ำหน้ากว่าเท่านั้นตอนนี้พวกเขายังได้รับการปกป้องด้วยโลหะชีวภาพที่ให้ผลแทบจะเป็นอมตะความได้เปรียบในเรื่องของการวาร์ปและการใช้ประโยชน์จากเว็บเวย์ก็ถูกทำให้ด้อยลงไปจนวิทยาการเหล่านี้ดูไม่มีผลกระทบใดๆเลยในสงครามจากการที่ถูกคทานนั้นคอยขัดขวางและตอบโต้อย่างต่อเนื่องด้วยพลังอันยิ่งใหญ่เหนือจักรวาลวัตถุในเวลานี้คทานแผ่กระจายพลังงานของมันออกไปราวกับเป็นนักล่าที่ดุร้ายกลืนกินโลกทั้งใบดูดกลืนและดื่มด่ำกับการสร้างสรรค์ของเหล่าดิโอวันซึ่งบัดนี้ทำได้เพียงล่าถอยกลับไปยังป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นเพื่อวางแผนหาทางหนีรอดออกจากสถานการณ์อันมืดมนและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์และในขณะเดียวกันโลกทั้งใบก็ถูกเผาทำลายดวงอาทิตย์ได้ดับสูญระบบดาวทั้งหมดก็ถูกกลืนกินโดยคทานที่โจมตีและดูดกลืนทุกสรรพสิ่งอย่างไร้การควบคุมตอนนี้เหล่าดิโอวันได้ล่าถอยไปตั้งหลักที่เว็บเวย์แล้วเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีเมื่อสถานการณ์จวนตัวเพื่อหลบหนีไปยังเส้นทางที่ยังหลงเหลืออยู่และยังไม่ถูกทำลายโดยเหล่าเนครอนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์โดยสิ้นเชิงเหล่าดิโอวันต้องหาทางออกเพื่อเอาชีวิตรอดพวกเขาได้เริ่มสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่โดยมีความหวังอันแรงกล้าว่า
สิ่งมีชีวิตกลุ่มใหม่เหล่านี้จะสามารถปกป้องพวกเขาได้จากภัยคุกคามเผ่าพันธุ์ใหม่เหล่านี้มีความสามารถทางจิตที่ทรงพลังในการป้องกันและต่อกรกับคทานเนื่องจากคทานและเนครอนนั้นรังเกียจและหวาดกลัวพลังงานจากมิติวอร์ปเป็นอย่างมากสิ่งมีชีวิตที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในยุคแรกๆนั้นได้แก่เอลดานิบและราชานและแม้ว่าเอลดานั้นจะมีชีวิตยืนยาวจนถึงยุคปัจจุบันแต่กลับไม่มีใครล่วงรู้ชะตากรรมของนิบและราชานเลยสิ่งที่เราสามารถคาดเดาได้เพียงอย่างเดียวนั้นก็คือทั้งสองสายพันธุ์นั้นโดนทำลายล้างโดยคทาและเนครอนในระหว่างสงคราม War in Heaven มีเพียงเอลดาเท่านั้นที่รอดชีวิตจากสงครามอันโหดร้ายในบรรดาการสร้างสรรค์อื่นๆของพวกเขายังมีอีกหลายสิ่งมีชีวิตที่เป็นรากฐานของการวิวัฒนาการเป็นมนุษยชาติรวมถึงสัตว์ชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศของตัวเองแต่ไม่มีบทบาทเฉพาะที่ดิโอวันนั้นวางแผนไว้เพื่อกระทำการบางอย่างสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั้นจะถูกปล่อยให้เป็นไปตามวิวัฒนาการตามธรรมชาติของพวกมันเองและในสมัยยุคโบราณนี้เอลดานั้นได้เรียนรู้ความลับมากมายเกี่ยวกับมิติวอร์ปจากเหล่าดิโอวันผู้ซึ่งมาเยือนพวกเขาเป็นประจำพวกเขานั้นได้ให้คำแนะนำแก่เอลดาเกี่ยวกับวิธีการควบคุมพลังจิตและเรียนรู้การดึงพลังจากมิติวอร์ปอย่างถูกวิธีตำนานของเอลดาที่มีต้นกำเนิดในช่วงเวลานี้จะถูกเรียกว่า First One กล่าวกันว่าพวกเขาเป็นเอลดากลุ่มแรกๆที่ได้เดินทางสู่จักรวาลเหล่า First One นั้นถูกเล่าขานว่ามีอายุยาวนานราวกับเทพเจ้าแต่พวกเขาก็ยังคงอยู่ภายใต้กรอบของสิ่งมีชีวิตและกาลเวลาว่ากันว่าพวกเขาได้ออกจากเอลดาและมุ่งสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวเพื่อทำภารกิจเป็นเวลานับพันปีที่เหล่า First One ได้จากเอลดาไปพวกเขากลับมาในภายหลังด้วยยานขนาดมหึมาที่แปลกประหลาดแต่ก็มีสภาพทรุดโทรมและมีร่องรอยเต็มไปหมดเป็นที่สันนิษฐานว่าเหล่า First One นั้นได้เข้าร่วมสงครามที่ไม่รู้จักจบสิ้นกับคทานและเนครอนดิโอวันนั้นยังคงเดินทางมาพบกับเหล่าเอลดาเป็นระยะเพื่อตรวจสอบว่าสายพันธุ์ที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือขึ้นมานั้นพร้อมสำหรับสงครามข้างหน้าหรือยังเป็นที่ทราบกันดีว่าดิโอวันนั้นได้ช่วยเหลือเผ่าพันธุ์รุ่นเยาว์นี้ในการมุ่งเน้นความสามารถทางพลังจิตเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของเผ่าพันธุ์ที่สามารถดึงพลังจากมิติวอร์ปได้อย่างง่ายดายหรือมีอีกชื่อเรียกว่า Warp Derived Entity และใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับ Vampiric God of Starlight ซึ่งชื่อนี้เป็น AKA สำหรับคทานในหมู่เอลดาตำนานของเอลดายังคงกล่าวต่อไปอีกว่าเมื่อกลุ่ม First One นั้นมีจำนวนลดน้อยลงไปอยู่ในจุดที่พวกเขาสูญเสียอิทธิพลในหมู่เอลดาทั้งมวลการเรียนรู้และการฝึกใช้พลังจิตของเอลดานั้นกระทำโดยขาดการแนะนำที่ถูกต้องจากเหล่าผู้สร้างและแน่นอนการดึงพลังจากมิติที่อันตรายโดยผิดวิธีนี้เองมันได้แปลเปลี่ยนจากอาวุธที่ทรงพลังเป็นการหล่อล้อมและก่อกำเนิดเทพเจ้ากลุ่มแรกในอิมมาเทเรียมสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดหายนะครั้งสุดท้ายสำหรับเหล่า First One เท่านั้นแต่ในเวลาต่อมาผลกระทบเหล่านี้จะกลับมาหลอกหลอนเอลดาอีกครั้งในเหตุการณ์ Fall of the Eldar สงคราม War in Heaven นั้นยังคงดำเนินต่อไปมากกว่านั้นในขณะนี้เหล่าดิโอวันยังต้องรับมือกับคทานที่มีถึง4ตนแต่สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เหล่าดิโอวันสร้างไว้รบนั้นได้สูญสิ้นไปหมดแล้วและตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดม่านงัดไม้เด็ดของดิโอวันนั่นก็คือการส่งสายพันธุ์รุ่นเยาว์อย่างเหล่าเอลดาเข้าร่วมทางสงครามด้วยความรังเกียจและเกรงกลัวต่อพลังงานจากมิติวอร์ปเหล่าเนครอนถึงกับชะงักในการรบและพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดจากการลุกคืบของเหล่าเอลดาอย่างหืดขึ้นคอแสงแห่งความหวังได้ส่องผ่านไปยังเหล่าดิโอวันอีกครั้งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่กองทัพของพวกเขาได้เปรียบในการศึกสงครามแต่อย่างไรก็ตามทุกทางออกมีปัญหาอีกเช่นเคยในเวลานี้ผลข้างเคียงอันเลวร้ายและคาดไม่ถึงจากการสร้างสรรค์ของดิโอวันเริ่มปรากฏให้เห็นเนื่องจากการสร้างเอนทิตี้ที่ดึงพลังจากมิติวาร์ปโดยตรงและการฟูมฟักพัฒนาทางพลังจิตของเผ่าพันธุ์รุ่นเยาว์นี้ความรู้สึกอันมากมายที่สั่งสมมาเป็นช่วงเวลานานผนวกกับสงครามที่ยืดเยื้อและเลวร้าย
ความรู้สึกต่างๆนั้นมันได้ส่งผลให้พลังในมิติวอร์ปนั้นแปรปรวนจากเป็นเพียงมิติที่เป็นแหล่งรวมของพลังงานกำเนิดเกิดขึ้นเป็นมวลพลังงานในรูปแบบต่างๆสร้างเป็นวอร์ปเอนทิตี้ในรูปแบบมากมายจากเป็นเพียงมิติที่เสมือนเป็นกระจกสะท้อนภาพจักรวาลจากอีกฝั่งหนึ่งแปรเปลี่ยนเป็นภาพความจริงแล้วเริ่มลุกล้ำเข้าสู่มิติหลักของพวกเขาผ่านรอยแยกของมิติที่บิดเบี้ยวบัดนี้มิติวอร์ปที่เคยสงบและมีเสถียรภาพได้แปลเปลี่ยนเป็นมิติที่ยุ่งเหยิงและอันตรายเหล่าเอนทิตี้ที่ได้ก่อร่างสร้างตัวจากมิติวอร์ปได้เริ่มเข้ามาแทรกแซงและโจมตีทุกสรรพสิ่งอย่างไม่เลือกหน้าลำพังแค่การทำสงครามกับคาธาและเนครอนส์ก็สร้างความลำบากอย่างมากให้เหล่าดิโอวันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการต้องรับศึกเพิ่มขึ้นอีกทางทำให้เหล่าดิโอวันที่เกือบจะได้มีชัยในสงครามถูกผลักหลังชนฝาอีกครั้งจนต้องถอยร่นเข้าสู่ฐานที่มั่นสุดท้ายณเวลานี้เหล่าดิโอวันนั้นไร้ทางเลือกนอกจากจะต้องสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่เพื่อมาช่วยในการสงครามแบบเร่งด่วนนั่นก็คือ The Green Skin Croak ที่มีความบ้าคลั่งและพร้อมจะพุ่งตัวเข้าฟาดฟันในสงครามเสมอและมีการสันนิษฐานว่าเหล่าโครกพวกนี้ต่อมาได้วิวัฒนาการเป็นเหล่าออกในปัจจุบันและยังมีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งก็คือโจคายโรผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและเทคโนโลยีณเวลานี้คำพูดที่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุดก็คือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเหล่าดิโอวันในขณะนี้นั้นถูกขนาบการโจมตีอย่างไร้ทางหนีจากทุกทิศทุกทางพื้นที่อย่างมิติวอร์ปที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งสนามเด็กเล่นของพวกเขาบัดนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นทุ่งสังหารที่เต็มไปด้วยกับระเบิดทางรอดเดียวของเหล่าดิโอวันที่สามารถหนีรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ถูกปิดประตูลงมากกว่านั้นทั้งสิ่งมีชีวิตที่สรรสร้างขึ้นมารวมถึงพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขายังคงโดนบุกโจมตีและถูกครอบงำอย่างต่อเนื่องโดยสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวจากมิติวอร์ปและสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจที่สุดก็คือพวก Enslaver ซึ่งพวกมันจะเข้าเจาะลึกและครอบงำจิตใจของเผ่าพันธุ์รุ่นเยาว์ทั้งหลายเพื่อดึงพลังงานมาเปิดประตูมิติและบุกโจมตีเข้าสู่จักรวาลหลักการบุกโจมตีของ Enslaver นั้นเป็นเหมือนการตอกย้ำความพ่ายแพ้ของเหล่าดิโอวันความรู้และวิถีแห่งพลังของพวกเขาถูกทำลายไปตลอดกาลการโดนรุมโจมตีจากทางฝั่งคทานและสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวจากมิติวอร์ปอย่างไม่จบไม่สิ้นส่งผลให้เหล่าดิโอวันนั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปตลอดกาลจากสงครามครั้งนี้ในที่สุดคทานและเหล่าเนครอนที่รอดชีวิตก็ได้อิ่มเอมใจที่ได้เห็นการล่มสลายของศัตรูที่ขมขื่นที่สุดของพวกเขาหลังจากสงครามอันแสนยาวนานจบลงที่การล่มสลายของเหล่าดิโอวันซาเร็กลอร์ดแห่งเนครอนเทียนั้นก็ได้เวลาประจวบเหมาะในการก่อกบฏต่อต้านคทานสักทีหลังจากทนทุกข์ทรมานจากการโดนกดขี่และหลอกลวงมาเป็นเวลานานจากความรู้ทางเทคโนโลยีที่สั่งสมมาระหว่างสงครามก่อเกิดเป็นอาวุธทำลายล้างโดยการบีบอัดพลังงานจากจักรวาลเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงอานุภาพของมันรุนแรงมากเสียจนแม้แต่คทานซึ่งเปรียบเสมือนเทพเจ้าในจักรวาลยังไม่สามารถทนต่อความรุนแรงของมันได้และแม้ว่าจะไม่สามารถทำลายคทานได้อย่างสิ้นเชิงทำได้เพียงระเบิดพวกมันออกให้กระจัดกระจายเป็นชิ้นๆซาเร็กนั้นได้เอาชิ้นส่วนที่แตกกระจายของคทานมาใช้เป็นขุมพลังให้เทคโนโลยีของเนครอนในภายหลังและเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับความแค้นของชาวเนครอนเทียตอนนี้ซาเร็กนั้นพึงพอใจกับผลลัพธ์ของสงครามแล้วและเล็งเห็นว่าในเวลานี้เนครอนนั้นสูญเสียมากเกินไปที่จะทำสงครามต่อกับเผ่าพันธุ์เอลดาที่พลังและอำนาจกำลังเพิ่มพูนพวกเนครอนที่เหนื่อยล้าจากการทำสงครามมาอย่างยาวนานแทนที่จะเสี่ยงต่อการโดนทำลายล้างซาเร็กจึงสั่งให้พวกเนครอนทั้งหมดถอนตัวและเดินทางกลับไปที่ทูมเวิลด์เพื่อจำศีลในเกรสสลีปและจะตื่นขึ้นอีกครั้งในอีก60 ล้านปีข้างหน้าเพื่อทำสงครามแย่งชิงอำนาจเหนือกาแล็กซี่อีกครั้งอย่างไรก็ตาม The Silent King นั้นไม่ได้ร่วมเกรสสลีปพร้อมกับผู้คนของเขานอกจากนั้นเขายังได้ทำลายคำสั่งปฏิบัติการที่อนุญาตให้เขาควบคุมเผ่าพันธุ์เนครอนได้ทั้งหมดลงหลังเสร็จสิ้นภารกิจ
ซาเร็กนั้นได้ออกเดินทางไปสู่ความว่างเปล่าในจักรวาลเพื่อฮีลใจตัวเองจากการตัดสินใจผิดพลาดที่หลงเชื่อคทานแต่การเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงเครื่องตอกย้ำว่าเนครอนเทียของเขานั้นได้สูญสลายไปตลอดกาลแล้วยังคงมีข่าวลือว่าหลังจากสงครามทำลายล้างนี้ยังมีดีโอวันคนสุดท้ายรอดชีวิตจากการถูกทำลายจากคทานและเนครอนผู้รอดชีวิตรายนี้ยังคงซ่อนตัวและทำในสิ่งที่เหล่าดีโอวันทำมาตลอดจากข่าวลือนั้นดีโอวันตนสุดท้ายยังคงสานต่องานของเผ่าพันธุ์อย่างระมัดระวังตัวทุกครั้งที่สำเร็จเสร็จสิ้นก็จะหนีไปซ่อนตัวในมิติวอร์ปที่เผ่าพันธุ์ของพวกเขานั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในขณะที่เนครอนก็ลาถอยกลับสู่สภาวะเกรสสลีปจนกว่าช่วงเวลาแห่งความหายนะจะสิ้นสุดลงและสิ่งมีชีวิตชนชั้นรองของดีโอวันเช่นมนุษยชาติก็ยังคงดำเนินต่อไปในเส้นทางวิวัฒนาการและการพัฒนาตัวของพวกเขาเองและอย่างที่เราทราบกันดีณเวลาปัจจุบันมนุษยชาตินั้นก็ครอบครองเทคโนโลยีและพลังอันยิ่งใหญ่พร้อมที่จะเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่สามารถเข้าร่วมทำสงครามแย่งชิงกาแล็กซีได้แต่ในช่วงเวลานี้หน้าที่นี้จะถูกส่งต่อไปยังเหล่าเอลดาก่อนแต่เอลดานั้นจะสามารถอยู่รอดได้จริงหรือเปล่าขนาดผู้สร้างอย่างดีโอวันยังไม่สามารถทำได้และไม่ทันได้เห็นฉากสุดท้ายของสงครามที่เหล่าเนครอนนั้นลุกคือและปลดแอกตัวเองจากคทานและนี่ก็เป็นสรุปประวัติศาสตร์ทั้งหมดเกี่ยวกับดีโอวันในยุคสมัยแรกของ Warhammer 40K เหตุการณ์นี้เป็นรากฐานสำคัญของประวัติศาสตร์ 40K และยังคงเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องราวในอนาคตอีกมากมายตอนนี้ก็จบเนื้อหาในพาร์ทนี้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับและขอโทษที่คลิปนี้ออกมาช้ากว่าที่ตั้งใจไว้เป็นอย่างมากผมจะพยายามทำเนื้อหาถัดไปให้ออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับถ้ามีเนื้อหาส่วนใดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องไปผมขออภัยทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับในเนื้อหาถัดไป